มันอาจไม่ตรงช่องไงรวมด้วย โอ้โหไม่รู้เลยเนี่ยมันทุกคนเลยโดนกันเยอะแยะเลย นะคะ 16 หลังครับ แต่ ห ว่าก หลังนี่คือเป็นแพรลากเหรอคะ เป็นแพรลากด้วยแพรอาหารก็จัง2 หลังตรงนี้ต้องถ่าย จะเป็นมั้งพี่ฝั่งเนี้ย กองอยู่ตรงนู้นน่ะเราต้องเดิน ลงทุนอะไรก็ได้ของบ้าน เป็นเยอะไหมครับ นี่คือแต่มันเล่นพับครับมันเป็นคือถ้าเป็นด้วยเนี้ยมันครับถ้าเป็นไม่ทันชีพก็มันจะเป็นแบบนี้ตัว เรื่องแบบปีนั้นสบายมากเลยเดี๋ยวเราสนับสนุน ไอ้นั่นมีทหารมาเยอะส่งทีมงานมาครับหมู่ทุนถึงวัน ที่รู้หันตรงนั้นก็จะในอำเภอกันจะ